มาเลยเรามาลอยกันเลยนี่เรือไปเลยนี่แล้วเราจะเล่นความเร็วโดยการนี่เรือแกรนด์สตอรี่ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับแกรนครับสกายครับอันนี้น้องสกายนะครับก็วันนี้ DIY ของเล่นแสนสนุกของเราคือเรือใบกระดาษนะครับน่ารักมากเลยไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยครับไปเลย
มาเลยเรามาลอยกันเลยนี่เรือไปเลยนี่แล้วเราจะเล่นความเร็วโดยการนี่โอ้ยเรือไปเลยซูนามิ Oh noไปเลยออกเรือนี่คือกลุ่มแก๊งเรืออย่าลืมไปพักกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับไม่เรือล่มแล้ว